โออิชิไอซ์เลมอนทีแมตสนุกหลุดกรอบความสดชื่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการล้นฟีดครับผมฟีดของเราในวันนี้อัปเดตกันหน่อยพี่เตอัปเดตกันคือเป็นคนสายวงการสัตว์ป่าภาพที่อิมแพคมากคือเขาเขียนว่า extinct แล้วก็แบบขีดคือไม่ extinct แล้วภาพที่เราเห็นนี่คือ Die Wolf ครับ Die Wolf คือหมาป่าโลกันหมาป่าโลกันที่สูญพันธุ์ไปแล้ว10,000 กว่าปีคือหลายคนนะจะคุ้นชื่อไดวูฟว่าถ้าสมมติใครได้ดูเกมออฟโธรนน่ะมันเป็นสัตว์เลี้ยงของจอร์จ สโนว์ของแก๊งบ้านชื่อว่าอะไรบ้านสตาร์นี่หู ซึ่งล่าสุดครับก็ที่เมื่อกี้นิตยสาร Times ออกมาบอกก็คือนักวิทยาศาสตร์ครับเหมือนเอาเป็น DNA จากฟอสซิลโอ้โหอายุ 72,000 ปีจะเอา DNA ของอันนั้นมาตัดมาพัฒนามาอะไรใช่ไหมใช่ไดวูฟทั้งหมด3 ตัวที่เขาค่อนข้างมั่นใจว่านี่คือไดวูฟเพราะว่านิสัยอ่ะพอมันออกมาแล้วอ่ะนิสัยมันแตกต่างจากเกรย์วูฟเพราะเราใช้แม่เป็นเกรย์วูฟเนี่ยเวลาเขาเลี้ยงเนี่ยพออยู่กับคนอ่ะมันจะติดคนมันจะผูกพันกับคนมันจะผูกพันกับคนเหมือนหมาบ้านแต่กลายเป็นว่าไดวูฟอ่ะพอโตขึ้นมาแล้วอ่ะนิสัยเปลี่ยนเว้ยนิสัยเปลี่ยนไม่พอมันมีการหอนที่แตกต่างเสียงนู่นนี่นั่นเสียงทุกอย่างหน้าตาหรืออะไรก็แล้วแต่ลักษณะนิสัยโดดเดี่ยวก็คือนี่ไงหมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดายเฮ้ยอ่ะวันนี้ครับวันนี้คนในฟีดของเราเนี่ยนะที่เราจะมาพูดคุยกับเขาเนี่ยถ้าพูดถึงผู้ชายนะฝั่งผู้ชายวรรณสิงห์พี่สิงห์วรรณสิงห์บาสโกวินโกอันนี้เป็นฝั่งผู้ชายจะค่อนข้างเยอะไกจินแต่ฝั่งผู้หญิงเนี่ยถ้าให้คิดเนี่ยมีคนเดียวเรียกว่าของจริงเลยคือเราเห็นเขาเป็นคนแรกๆมีอยู่ช่วงนึงที่เรารู้สึกว่าเราเห็นเขาบ่อยแบบมากๆเขาครองไทม์ไลน์อะไรเงี้ยคุณดูป่ะดูคุณเคยเที่ยวคนเดียวป่ะตั้งใจจะเที่ยวคนเดียวนี้แต่ว่าแผนพับไปเพราะว่ายังกล้าไม่พอเพราะว่าประเทศที่เลือกไปคนเตือนเยอะว่ายังไม่ควรไปซึ่งเราพอตอนแรกพอจะไปปุ๊บแล้วคนเตือนเยอะๆบวกกับเพิ่งมาจองที่หลังตั๋วราคาแพงมากก็เลยยังไม่ถึงจุดที่ก้าวข้ามกำแพงนั้นไปสักทีเลยคิดว่าถ้าจะปรึกษาใครคงไม่มีใครเหมาะแบบคนนี้แล้วเพราะแค่ชื่อเพจเขาก็เหมือนเราต้องปรึกษาคนนี้คนเดียวเท่านั้นแหละขอกราบเรียนเชิญพี่มิ้นท์ไอโรมาโลนครับกราบเรียนเชิญคือเหมือนเราเห็นพี่มิ้นท์ในทุกสื่อเยอะมากแต่พอเจอตัวจริงพี่มิ้นท์เป็นคนสูงมากเลยสูงแล้วเป็นแบบโมเดลอะโมเดลเป็นสูงโมเดลพี่มิ้นท์เชิญนั่งสวัสดีครับเป็นเกียรติอย่างมากเหมือนเราติดตามใครแล้วเราได้เห็นตัวจริงมันก็จะมีความประหม่านิดนึงขอโทษด้วยนะครับพี่มิ้นคือเอาในขอเริ่มต้นนิดนึงได้ไหมครับคือเตได้ยินชื่อพี่มิ้นตั้งแต่เตไปเที่ยวกับพี่ฟาโรสเมื่อนานมากๆมาแล้วก่อนที่พี่มิ้นจะทำเพจจริงจังสุดๆด้วยแล้วพี่ฟาโรสก็เล่าให้ฟังว่าพี่มิ้นน่ะเป็นฟิลผู้มีพระคุณของเขาอะไรเงี้ยอะไรอย่างนั้นจริงเหรอจริงแต่ฟาโรสก็ต้องกราบไหว้ในสมัยที่วันที่พี่ฟาโรสยังไม่เยอะขนาดนี้ยังพี่มิ้นเนี่ยเป็นคนที่แบบก็คือเคยซัพพอร์ตพี่ฟาโรสมันหรือเป็นรุ่นพี่ที่คณะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันเหรอครับใช่เรียนมาด้วยกันฟาโรสเขาเก่งเองมีความสามารถเขาเก่งเองพี่มิ้นครับก่อนที่เราจะไปคุยกันอยากเปิดทำเนียมรายการครับคือต้องขอเขาเรียกว่าสาระแหน่เอ็กซ์โนพี่มิ้นนิดนึงอยากรู้ว่าช่วงนี้สนใจอะไรแบบได้มันมาดูเนี่ยครับ46 ล้านไม่ใช่บัญชีตอนนี้ไม่แต่ปั้นหม้อเยอะมากเลยอ่ะจานกับหม้อจานอะไรเงี้ยดูดิพี่เป็นคนชอบอาร์ตชอบคราฟต์ในงานคราฟต์ช่วงนี้เหมือนมาดูแบบปั้นหม้อแล้วก็มีหมาแล้วก็มีหมาแล้วก็จริงๆมีแมวด้วยเพราะช่วงนี้ก็แบบกำลังดูอยู่ว่าเราอยากจะกำลังจะเริ่มเลี้ยงเหรอเรามีตัวหนึ่งเป็นหมาเลยฮะเป็นอดอปมาเป็นแบบหมาจรมาเลยชื่อโทบี้การที่มาเลี้ยงหมาได้แสดงว่าต้องเริ่มมีเวลาเว้นว่างจากการเที่ยวแล้วส่งเก่งได้ไงวะเข้าไม่ได้ไงวะตอนนี้จริงๆก็ยังเดินทางเหมือนเดิมถี่เท่าเดิมไหมครับอาจจะน้อยกว่าเดิมถี่มากเลยแต่ว่าพี่ประกาศล่าสุดคือพี่มิ้นบอกว่าประกาศหยุดใช่แต่ว่าตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วก็ยังไม่หยุดก่อนที่จะประกาศหยุดเนี่ยเดินทางมาแล้วทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเดินทางคนเดียวนะ23เดินทางคนเดียว23แต่ถ้าเดินทางหลายคนก็ก่อนนั้นอีก
แต่ว่าคนเดียวคน อา เดียว ยุ 23อายุ เริ่มเดินทาง คนเดียวใช่ 12 ปี 13 ปีที่ผ่านมาอะไรเป็นตัวจุดที่ทำให้รู้สึกว่าอยากหยุดเดินทางแล้วในตอนนั้นที่ตัดสินใจประกาศ เหมือนไม่เอนจอยละ อืม เหมือนไม่รู้สึกสนุกกับสิ่งที่ทำรู้สึกว่าโอ้โหมันเดรนอ่ะมันแบบ อืม เดินทางอีกแล้วหรอไปแล้วก็แบบไม่สนุกเลยอ่ะแบบโอ้ยพลังงานเราหมดอะไรเงี้ยแต่พอย้อนกลับไปมองดูมันก็ไม่แปลกเพราะว่าสถานที่ที่ไปแต่ละที่ก็อะไรก็ไม่รู้อะนะช่วงหลังๆมาเป็นพื้นที่โหดๆหมดเลยมันก็ไม่แปลกที่พลังงานเราจะหมดเหมือนเราไปอยู่กับพื้นที่ที่มันไม่ค่อยดีมากๆเนี่ยเราก็ซึมซับเข้ามา พลัง มัน งา ดู นที่ มันดูตึงเครียดไปหมดทุกที่ที่เราไป ใช่มัน ใช่ไห เครียดไปหมดเราก็เลยไม่ได้อะไรอย่างนี้เลยไง แต่เนเจอร์พี่มินดูเป็นคนแบบค่อนข้าง มีสาระ หมายถึงว่าค่อนข้างเอเนจีบวกล่าเริงใช่ไหมเอเนจีหลักๆของเราแต่ก่อนที่เรา ใช่ ไหมมันสดใส ช่วงแร มัน ก สดใส ใช่ อะไรเงี้ย ใช่แล้วก็เหมือนมันก็อินไปช่วงๆเนาะเพราะฉะนั้นมันก็มาชนเผ่ามาประวัติศาสตร์สงครามอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วพอช่วงนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอะแบบทำต่อไปหรอเหมือนหมดละแบบรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะก็เลยดีกว่าตัดสินใจหยุดแล้วก็ดีก็พี่ก็เหมือนไปเริ่มฝึกกำลังภายในนะฝึกโลกภายในของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คุยกับตัวเองคุยกับตัวเองกำลังคุยกับตัวเอง ก็อาจจะนั่งสมาธิบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยทำอยู่3 เดือนก็เลยตอนนี้กลับมามีแรง ที่มันมีคำหนึ่งพี่มินพูดว่าการไม่ไปต่อคือการยอมแพ้หรือล้มเหลวหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่พี่มินพูดออกมาในคลิปมันคือการพูดกับตัวเองเหรอหรือมันคือพูดกับใคร ตอนนั้นเป็นช่วงที่กลับมาจากเดินทาง3 เดือนแล้ว อ่ะ แล้วก็เราก็คนพบแล้วว่าอุ๊ยแบบเฮ้ยตอนนี้เราต้อง เราต้อง จัดการอะไรใหม่ๆแล้วนะหมายถึงว่าเราจะใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้ อืม เพราะว่าถ้าชีวิตแบบเดิมมันเวิร์กอะ ครับ แบบสุขภาพใจเราดีสุขภาพกายเราดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกแต่ถ้ามันไม่เวิร์กแล้วอะมันก็ต้องมีความกล้าหาญในการเปลี่ยนถูกไหม ครับ แต่ว่าตอนนั้นสิ่งที่เราติดอยู่คือเหมือนแบบเราพูดออกไปแล้วเนาะเราก็เป็นเจ้านายคำพูดของเราเนาะว่าเราจะเดินทางรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าณตอนนั้นนะที่พูดกับตัวเองแล้วนะตอนนี้ที่มองกลับไปก็คือสิ่งที่คนอื่นมองเราอะหรือคิดว่าเราเป็นยังไงอะมันไม่สำคัญเท่ากับเราเป็นยังไงข้างในของเราเขาอาจจะมองว่าเราเก่งมากเรากล้าหาญมากเราแบบดูแฮปปี้มีความสุขมากแต่ว่าถ้าโลกข้างในเราไม่ใช่แบบนั้นนะมันก็ไม่เวิร์กตอนนี้เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคนข้างนอกจะมองไงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าข้างในเรามันแข็งแรงข้างในมันเติมเต็มมันอิ่มเอิบเงี้ยมันก็โอเคแล้วไงมันก็เลยเป็นแต่มันก็ใช้ความกล้าหาญ ประมาณหนึ่งเหมือนกัน ใช่พอเริ่มพักเริ่มเบรกให้ตัวเองเริ่มแบบกูยังไม่ต้องไปทำคอนเทนต์อะไรกูนั่งโฟกัสกูต้องนั่งหาข้อมูลตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง คัน เหรอ กันอยากไปเที่ยวก็เลยตอนนี้ก็เลยกลับมาลองดูว่าเราทำอะไรได้ เรา บ้าง หาอย่างอื่นได้บ้างให้ ใช่ มัน ใช่ หลากหลายขึ้น ด้วยเป้าหมายนี้นะด้วยเป้าหมายว่าสามารถส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้บ้างอะไรเงี้ย อยากรู้จุดเริ่มต้นของการ explore โลกของเราจุดเริ่มต้นย้อนกลับไป10 กว่าปีก่อน เริ่มต้นยังไงครับ ก็เริ่มจากการที่เราไปเรียนต่อที่สเปนไปเรียนต่อปริญญาโท ครับ เสร็จแล้วตอนนั้นพอเราเรียนอยู่เราก็ได้ไปทำงานพิเศษไปเหมือนเป็น free walking tour guide ไปนำผับคลออะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานแล้วทีนี้เราก็ได้เจอคนอาชีพเสริมเป็นแบบเป็นฟรีแลนซ์น่ะแล้วทีนี้พอเราไปทำเราก็เจอคนที่เขาเดินทางคนเดียวเยอะอย่างเงี้ยหลายคนเราก็เลยบอกอุ๊ยได้แรงบันดาลใจมาว่าเอ้ยเราลองบ้างได้ไหมก็เลยเริ่มต้นเดินทางคนเดียวแล้วก็มันก็ค่อยๆพัฒนาไม่ได้ว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบนะเราเดินทางคนเดียวอย่างเงี้ย อันนี้คือตอนไหนครับ ตอนเรียนปริญญาโท อันนี้คือปริญญาโท อ๋ออันนี้เหรอ อันนี้คือเที่ยวคนเดียวยัง อันนี้เที่ยวคนเดียวแล้วแต่นี้ช่วงนั้นทำไอโรมาโลแหละ นี่เริ่มทำไอโรมาโลแล้ว ใช่คือตอนนั้นน่ะพอเรียนจบกลับมาแล้วเนาะรู้สึกว่าเราชอบเดินทางใช่ไหมเราชอบเดินทางเราเจอคนหนึ่งด้วยตอนที่เราเดินทางเขาทำสารคดีเขาบอกว่าเขาทำสารคดีเนี่ยแล้วเขาก็จะเอาหนังเรื่องนี้ไปขายเขาจะได้ทำให้การเดินทางเป็นอาชีพแล้วก็แบบเฮ้ย เจ๋งนะ ได้นะ อาชีพได้หรอ ได้นะเด็กอักษรคนหนึ่งที่ไม่มีกล้องก็แบบได้นะลองดูอย่างงี้ถูกปะแล้วบอกว่าเราไปสมัครเรียนด็อกิเมนทารีที่ฮังการีดีกว่ากับโรงเรียนฟิล์มสกูลอะตอนนั้นน่ะก็บอกเราไปสมัครเรียนต่อดีใช่ไหมเพราะตอนนั้นนะพ่ออยากให้เรียนเอกอยากให้เรียนปริญญาเอกต่ออยากให้กลับมาเป็นอาจารย์อะไรเงี้ยแต่เราก็แบบว่าหรือว่าเราไปเรียนโทอีกใบแบบไปเรียนฟิล์มสกูลอะไรเงี้ยแล้วก็หาไปหามาแล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจกลับมาบ้านแล้วพอกลับมาก็นั่งคิดว่าทำอะไรดีเนาะจบอักษรมาก็วิ่งหางานอยู่
สมัครแล้วก็แบบไปตัดชุดแล้วเตรียม ไปตัดชุดรอเลย ตัดชุดรอเลยยังไม่ได้งาน ชุดของ ชุดเป็นชุดอะไร ยูนิฟอร์มเหรอครับ ชุดทำงานอ่ะแบบสูตรนู่นสูตรนี่คือเหมือนเราแบบเราดีไซน์ชุดก่อนเลยอย่างนี้ เฮ้ยโปรไฟล์เราก็ดีช่วงนั้นเรา ดี ก็ กรีดีด้วย เราคิด จบนอก เข้าข้างตัว จบ เองเนาะ อักษร คิดเข้าข้างตัวเองอะไรเงี้ยไม่ได้สักทีเลยไม่มีใครรับเลยอ่ะก็มาคุยกับที่บ้านเขาไม่รับ ชิวมาก อ่ะทำไงอ่ะ เออ สุภาก็เนี่ยเห็นไหม ไม่น่าพูดได้ ไม่น่าตั้งใจที่สุดแล้วว่ามินก็เต็มที่กับมันแล้ว อ่า ก็เลยนั่งคุยประชุมครอบครัวกันเนาะเครียดเลยมีพี่มีแม่แล้วก็มีพ่อนั่งคุยกันแล้วพ่อก็บอกว่านั่งคุยกันลองระดมคิดว่าจะเอายังไงดีอย่างเงี้ย อืม มินก็เลยบอกว่าเฮ้ยมินไปเปิดโฮสเทลที่พม่าได้ปะเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเขากำลังเพิ่งเปิดประเทศแง้มๆมาแล้วมินไปเปิดโฮสเทลดีไหมเนี่ยเข้าเลยเนี่ยมาม่าตอนนี้มันเป็น opportunity ที่ดี แม่ก็บอกแล้วใครจะไปกับแกบอกมาม่าไงเนี่ยไปด้วยกัน ไปกัน2 คนแม่ก็เลยบอกว่าไม่ก็เลยจบไอเดียนี้ก็จบไปอีกที่บ้านก็เลยคุยกันว่าเอางี้เลยไปดูหมอหลังจากประชุมแบบ2 ชั่วโมงกว่าไปดูหมอกันจานอาบเนี่ยคนเนี้ยคนนก โอ้ยจาน บอกชื่อ จาน ด้วย ดีดีอ่ะ แล้วก็ไปกัน3 คนพ่อแม่ลูกไปกันอุ๊บแล้วก็เรากะว่าเราต้องได้คำตอบจากอาจารย์นะว่าเราก็ตั้งใจไปเลยอาจารย์คะหนูทำอะไรดีเนี่ยแบบหนูควรไปทำอะไรหนูตัดสินใจไม่ถูกเลยอ่ะอาจารย์ก็เลยบอกว่าทำอะไรก็ดีหมด อาจารย์ว่ากว่า อาจารย์ยังไม่ให้ energy ความดราม่าให้กูเลยอ่ะอาจารย์ยังไม่ให้ความ ทำอะไรก็ดีหมดแล้วเราก็แบบกลับมางงกันต่อ3 คนทำไมเราถึงบอกว่าแบบ ชอบอ่ะเฮ้ยมันดีว่ะ สวยแล้วคือแบบอาจารย์ก็บอกทำอะไรก็ดีหมด แล้วทำอะไรอ่ะแล้วทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนั่งตอนนั้นรีเสิร์ชว่านอกจากทำงานปกติแล้วเหมือนไปสมัครงานอะทำอะไรได้อีกไปเซิร์ชว่าแล้วมันทำบล็อกได้มันทำบล็อกมันแบบทำเว็บไซต์ทำเว็บไซต์ได้แล้วก็ในเว็บไซต์เนี่ยพอทำแล้วมันก็สามารถใส่อะไร affiliate link อะไรพวกเนี้ยย้อนกลับไป10 กว่าปีที่แล้วซึ่งยุคนั้นเนี่ยพอมีคนทำนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้เยอะเลยใช่ไหม น้อยมาก น้อย มาก ตอนนั้นก็เลยนั่งรีเสิร์ชดูแล้วก็แบบโอ้ยเราต้องทำเราอยากลองทำอันนี้จังเลยอย่างเงี้ยก็นั่งแบบหาข้อมูลปุ๊บแล้วก็ไปพรีเซนต์แม่ว่าเราจะทำแล้วเราจะอยากทำให้การเดินทางเป็นงานอะไรเงี้ยแล้วก็ไปคุยกับแม่เลยว่าเนี่ยมามินขอเวลา1 ปี ที่มินจะทำให้การเดินทางเป็นงานแล้วแม่ก็นั่งดูแล้วแม่ก็บอกว่าเขามาบอกเราทีหลังนะเขาคิดว่าอย่างน้อยเสียเงินอย่างน้อยลูกมันก็ได้เที่ยวเว้ยแบบพอไหมแบบอย่างน้อยมันก็คือสุดท้ายแล้วมันก็ได้ทำอะไรบางอย่างถึงจะเป็นงานไม่ได้แบบ worst case เป็นงานไม่ได้แต่ลูกก็ได้เที่ยวสุดท้ายลูกได้ประสบการณ์แน่ๆคือผ่านไป1 ปีอ่ะเขาต้องได้อะไรแน่ๆพอไหมมันอาจจะเป็นการเรียนที่ดีกว่ามหาลัยอีกไงเพราะว่าเขาต้องเตรียมดูต้องหัดเขียนต้องทำทุกอย่างเนาะแล้วก็ได้เดินทางเพราะฉะนั้นเงินนี้ไม่ได้แบบสูญหายไปไหนเงินที่แม่ให้ก็คือเท่ากับที่แม่ให้ตอนอยู่สเปนอ่ะก็เหมือนเรียนไปอีกปีหนึ่งเขาก็ไม่ได้ให้ว่าแบบเอาไปเลยไม่ใช่ว่าแบบให้เท่าไหร่ก็ได้ก็เป็นเงินเดือนว่าตอนเป็นพ็อกเก็ตมันนี่เนาะตอนอยู่ที่สเปนเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นไอโรมาโลนที่แรกตัดสินใจแพลนไปไหนครับไปทรานไซบีเรียทรานไซบีเรียป๊อปมากเลยเป็นช่วงที่ป๊อปพี่เลที่พี่เลไปเที่ยวอ่ะเป็นเส้นพี่เลเราก็แบบอุ้ยพี่เลอย่างเงี้ย ทริปนั้นทั้งหมดใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดกี่วันครับประมาณ2 เดือนมั้งทริปแรกใช่ถือว่า success มาในแง่ของไปทริปแรกอะไรเงี้ยแบบไปทริปแรกเราก็เริ่มโพสเนาะเพราะเราก็แบบทำเขียนบล็อกทุกวันใช่ไหมเราก็ถ่ายรูปทำรูปต่างๆบล็อกทำปุ๊บเสร็จแล้วก็มีหนังสือติดต่อมาแบบสำนักพิมพ์ติดต่อมาเลยในช่วงเดือนแรกๆเนี่ยบอกว่าอยากทำหนังสือเราก็เลยแบบว่าโอเคก็เริ่มเป็นงานนะหมายถึงว่าอยากให้เราทำหนังสือให้อยากเราเขียนหนังสือให้ใช่ก็คือเหมือนเป็นหนังสือออกมาเล่มแรกทรานไซบีเรียสำนักพิมพ์เขาไวเนาะแสดงว่าก็ได้งานแรกเร็วสุดๆเลยอ่ะใช่แล้วตอนนั้นอันนี้คือเงินก้อนแรกเลยปะที่ได้มาเร็วเลยนะก็คือเร็วเลยทริปที่3ของไอโรมาโลก็คือไปอเมริกาใต้6 เดือนโหอเมริกาใต้ก็โหดมากเหอะตอนนั้นความตั้งใจก็คือเลือกรูทที่มันคนมีความคิดว่าน่าจะอันตรายแต่เราเช็คแล้วมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแล้วก็อเมริกาใต้เราพูดภาษาสเปนอยู่แล้วมันก็คือเราพูดภาษาสเปนอยู่แล้วใช่เป็นเรื่องภาษาที่ก็เลยมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเนี่ยก็เลยไปแล้วตอนนั้นก็มีคนติดต่อเข้ามาของพี่เช็ครายการคนใช่นี่คือพี่มิ้นเหรอครับใช่
อยู่อเมริกาใต้อ่ะโอ้โหแทนมาก ประเทศอะไรบ้างครับ ที่เขามาตามถ่ายคือคิวบา คิวบา คน12 คนโลก พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วเขาก็บินมาหาพี่ที่คิวบาแล้วก็มาถ่ายกันประมาณอาทิตย์กว่าอะไรประมาณเนี้ยพี่ไปอยู่คิวบาประมาณเดือนกว่า ก็ไปนั่งอยู่นั่นแหละไปนั่งมาอยู่กับคนท้องถิ่นที่นู่นไปชิลอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยแต่แสดงว่า energy พี่มันก็ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างเข้ากับคนหมายถึงว่า เข้ากับคนง่ายประมาณนึงเลยป่ะถึงตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยที่บางคนจะไปเจอคนไม่หรอตอนเด็กๆไม่มีใครนั่งข้างพี่เลยเพราะพี่ไม่คุยกับใครเพราะแบบนั่งเรียนเวลาตั้งโต๊ะคู่นั่งคนเดียวเน้นหาเพื่อนบ้างป่ะหรือไม่มีเลยก็คือแบบแต่ละที่อะไรเงี้ยสิ่งที่ drive เราตอนนั้นเลยคือเงินก็คือว่าก็คือเป้าหมายของเขาในตอนนั้นก็คือตอนนั้นก็คือแบบว่าต้องประหยัดคือมันต้องประหยัดแหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนนั้นเรามีแค่ pocket money แค่เดือนละเท่านี้แค่นี้เรามีจำนวนจำกัดเรา pocket money ยืดหยุ่นไหมครับแม่หมายถึงว่าทั้งหมดตอนนี้ก็แบบไปไหนเราประหยัดมากคือเราประหยัดอย่างไปมองโกเลียอย่างเงี้ยถ้าสมมติไป3 คนบนรถตู้คันเนี้ยมันราคานี้ถ้าไป6 คนราคามันดำลงไปมากเราก็จะแบบทำเหมือนเดิมพรีเซนต์คนเข้ามาในโฮสเทลแล้วก็เธอไปไหมที่เที่ยวหรือยังอุ้ยเนี่ยเก่งมากในการขายไงไม่ใช่ขายแค่แม่นะคะขายคนอื่นด้วยนี่คือไม่ใช่แค่ไกด์เซลล์ค่ะก็จะบอกว่ามันก็ต้องมีสกิลของการแบบติดต่อคนเป็นนักขายอะไรเงี้ยเรามี intention ที่รุนแรงเพราะว่าเราจำเป็นมันจำเป็นน่ะไม่งั้นทำไงอ่ะมันก็ต้องใช้เงินมันก็ต้องแล้วยิ่งเราเดินทางคนเดียวบางที่ถ้าเราไม่มีเพื่อนไปโอ้โหมันไปไม่ได้อ่ะตอนแรกเราบล็อกใช่ป่ะเราบล็อกแล้วจุดเริ่มต้นที่ว่าวันหนึ่งเราหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายตัวเองจุดเริ่มต้นมันคือยังไงพี่ตอนนั้นเหมือน YouTube มันเริ่มมาแล้วทุกคนเริ่มรู้สึกว่าต้องทำวิดีโออะไรเงี้ยเราก็ฝืนอยู่ตอนนั้นเราชอบเขียนน่ะดื้อหน่อยไม่อยากทำอะไรเงี้ยกระแสสังคมนิชอะไรใส่นิชมาเหมือนกันสักพักจนไม่มีเงินเราก็เริ่มแมสเราอีกแล้วก็รู้สึกว่าต้องนิชนึงละพอเริ่มว่า YouTube มาแล้วต้องเริ่มทำละก็เลยวันนั้นจำได้ว่าทำอะไรดีอะมีน้องคนนึงมาหาจากต่างจังหวัดมันเขาจำไม่ผิดแล้วเขาก็บอกว่าหนูอยากกินเยาวราชแล้วเลยบอกว่าอยากกินเยาวราชเหรอเลยบอกว่าไปกินดิแล้วก็บอกว่าถ่ายคลิปด้วยดิลองถ่ายคลิปดีไหมก็เลยถามเด็กข้างบ้านซึ่งเป็นทหารตอนนั้นน้องคนนี้เป็นทหารแล้วบอกว่าแกมีกล้องปะบอกว่าผมมีบอกมาถ่ายให้หน่อยดิเดี๋ยวไปกินเยาวราชถึงเที่ยงคืนเลยกินให้ทุกร้านเลยก็เลยเกิดเป็นคลิปแบบ10 ร้านเด็ดเยาวราชกินใน 2-3 ชั่วโมงนั่นน่ะกินแบบยับเลยกับน้องกินปอแล้วก็ดังตัดต่อเองด้วยกลับถึงบ้านคืนนั้นตัดต่อเองด้วย iMovie สมัยก่อน iMovie เลยตัดเองด้วยเหรอตัดเเองอะไรเองใส่เอฟเฟกต์เองใส่ทรานซิชั่นเองทำอยากต้องใส่เอฟเฟกต์คืออัดลงอัดเองใช่จริงเหรอบางช่วงอยากได้เสียงมาก็อะไรอย่างเงี้ยจริงคลิปช่วงแรกๆก็ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ไอ้พวกเนี้ยคือเสียงเองคือนี่ทำเองไปดูดีกว่าพี่เชื่อป่ะถ้าเทปเยอะไปคนมันกลับไปดูเทปพี่เยอะแล้วกลับไปดูเทปแรกๆแล้วก็ดังคนแชร์เป็นหมื่นตอนนั้นหลังก็ทำกิน10 ล้านเด็ดอะไรมาแล้วก็ถ่ายคลิปทำนู่นทำนี่แล้วก็จากที่ทำเสียงเอฟเฟกต์เองเราก็เริ่มมีทีมตลกก่อนช่วงแรกก็ต้องเน้นถมเอฟเฟกต์ทำเอฟเฟกต์ของตัวเองบ้างอะไรบ้างก็ถมลงไปแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเป็นแบบสารคดีมากขึ้นอะไรเงี้ยหลังๆมันก็จะเป็นสารคดีหน่อยเป็นอะไรอย่างงี้หน่อยแต่เริ่มจริงจังมากขึ้นก็โตตามเราแล้วตอนนั้นมีเขาเรียกมันได้เงินจากยอดวิวยังครับก็ได้ตอนนั้นแบบไม่ค่ะไม่วางแอดไม่วางแอดไม่ปล่อยตอนนี้วางจนโอ้ยเมื่อกี้จุดเริ่มต้นเขาเข้ามาพอเริ่มเป็นสารคดีแล้วก็ต้องถ่ายเยอะมากเพราะเดินทางเยอะมันต้องเห็นอะไรที่มันแบบมันโหดมันมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าไปถ่ายแล้วโอ้โหนี่มันเยอะมากเลยเยอะมากใช่ป่ะน้องเบอร์จนตาลายเลยบางทีแบบโอ้โหสงสารน้องตัดกว่าเราอีกเพราะบางทีอะไรโหดๆเราถ่ายแต่เราไม่มองกล้องนะคือเราถ่ายเราก็แบบเล็งว่ากล้องเรามันตรงแล้วมันตรงเราจนเราดูไม่ไหวเราอย่างนี้เลยแบบไม่ดูอย่างเงี้ยบ่อยอย่างเช่น
อย่างเช่นไปถ่ายฮัตซาเผ่าฮัตซาที่เขาเป็นล่าลิงบาบูนมากินอะไรเงี้ย ฮัตซานี่ประเทศอะไรนะ ล่าสมลิงที่เคนยาจ้ะ เคนยา ก็อยู่บนเขาเราก็ไปอยู่กับเขา5-6 วันอะไรเงี้ยกลางเต็นท์นอนอยู่อย่างนั้นแล้วเขาไปล่าลิงบาบูนมา แล้วพอเขาล่ามาเสร็จอะบาบูนมีความเหมือนมนุษย์นิดนึงเหมือนกันเนาะใช่ไหมเวลาเขาจับเผาไฟอะไรเงี้ยเราก็หักนู่นหักนี่โอ้โหเราก็แบบมันก็เหมือนอยู่ในป่าเนาะเป็นแบบเผ่าที่เขาล่าสัตว์เพื่อการมีชีวิตอยู่อะเวลาร่างกายเหนื่อยเขาก็นอนแล้วเขาก็ไปล่าสัตว์ต่อแล้วก็นอนแล้วก็ล่าสัตว์ต่อแล้วก็วนไปอย่างนี้ เขาไม่ได้แบบ4 ทุ่มนอนตื่นเช้า ก็คือเป็นคนที่เป็นแบบไม่ได้เป็นคนในระบบอย่างที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เป็นคนที่ดิบๆจากสัญชาตญาณจริงๆโอ้โห ถ่ายกับเผาเราเข้าไปยังไง รีเสิร์ชกัน หมายถึงว่าเรา ไม่ก็ความอยากจะไปก่อนตอนแรกอะทำไม เรา ถึง ต้องมีคนนำเข้าไปไหม ใช่ มันต้องมีคนนำเข้าไป ต้องมีฟิกเซอร์พาเข้าไปหรือว่าคนที่นั่นพาเข้าไปอะไรเงี้ย มีคนที่รู้จัก ใช่ พอดังจากคลิปกินเสร็จแล้วทำไมอยูดีถึงอึ๊บมาตรงนี้อย่างนี้ได้ ก็คลิปกินคลิปเที่ยวแล้วก็รู้สึกว่าเราก็เริ่มสนใจเรื่องชนเผ่าเพราะเราชอบค อ๋อน เรื่องเขาเจอเรื่องว่าเขา คือเรา จะ ชอบ เรียน คน อักษรด้วยเลยเนอะ โอ้เรารู้สึกวิเรื่องคนน่าสนใจ แล้วก็แบบมันแปลกดีอะไรเงี้ยเราก็เลยไป ที่คุณบอกกุมารีหรือ ม อันนี้คืออะไร นั่นเป็นยังไงครับ ก็คือเด็กเทพเจ้าเท้าไม่ติดพื้นเนาะ อ่า แปลว่าคือเขาเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะมีคือที่เรียนไปเขาจะมีการคัดเลือกเด็กเทพเจ้า คัดเลือกจากลักษณะวันเดือนปีเกิดลักษณะหน้าตาลักษณะเหมือนวัวนึกภาพเหมือนวัวศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยหรือช้างเผือกต้องมีลักษณะยังไงเหมือนกัน แล้วก็จะผ่านการคัดเลือกแล้วพอเขาได้มารับมาเป็นกุมารีแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถให้เท้าติดพื้นได้อีกเลย เขาจะเท้าไม่ติดพื้นเลยถูกไหมเขาจะโดน ใช่แล้วจะอุ้มไปอุ้มมาอะไรเลย แล้วก็เห็นเขาบอกว่าห้ามมีแผล ถ้ามีแผลเลือดออกก็คือถือว่าสิ้นสุดการเป็นกุมารีก็คือส่วนใหญ่กุมารีจะสิ้นสุดตอนเป็นประจำเดือนก็คือหลังจากนั้นเท้าติดพื้นเลย แล้วก็กลับเข้าโรงเรียนงงๆเลยแต่ตอนนี้ปัจจุบันเขาก็มีการแบบว่าให้กุมารีเริ่มเข้าโรงเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยเพื่อให้เขาเริ่มค่อยๆมี transition อะ ไปสู่การเป็น เรียนเข้ากับวัฒนธรรม มาก แสดงว่า เรียน คือ ละ พี่มินก็ชอบไปศึกษาพวกแบบ culture แบบหรืออะไรของแบบเผ่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ แต่ คือว่ามันน่าสนใจอะอืม มันน่าสนใจ แต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำกุมารีไปรัสเซียปาวานทำหนัก ของ เห็นหนัก ความเรื่องปลาวาน กิน เนี่ย สมองลิง ปลาวานก็น่ากลัวใช่ไหมครับ ตอนนั้นไปเผาชุกชี่ที่รัสเซีย ก็จะเป็นอันเนี้ยเหมือนตอนนั้นไปก็เป็นเผ่าอยู่ที่นู่นเนอะแล้วก็เข้ายากมาก เพราะว่าไม่มีภาษาแบบ เขาเป็นภาษา คนภาษาของเขาใช่ไหม ภาษาท้องถิ่นหมดเลยแล้วก็ไกลไม่มีผู้ภาษาอังกฤษเลยสักคน แล้วคือเราไปหาเจอบริษัทนำเที่ยวแล้วก็บอกว่าเราต้องขอจ้างล่ามด้วยเพราะว่าไม่งั้นเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไปอ่านพวกรีเสิร์ชที่เป็นตีสีสออนไลน์ทั้งหมดเกี่ยวกับคนกลุ่มเนี้ยแล้วก็เข้าไปอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์อะได้ถ่ายไม่กี่วัน เพราะว่าอากาศไม่ดีมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ อันนี้เขาล่าเพื่อกินใช่ไหมครับ ล่าเพื่อกิน เพราะว่าตรงนั้นหาของกินยาก ตรงนั้นไม่มีผักเลย ไม่ มันโตไม่ได้เนาะมันเป็นหิมะหมดเลยมันเป็นน้ำแข็งหมดอะเพราะฉะนั้นอาหารอย่างเดียวของเขาคือกระป๋องอาหารกระป๋องที่ต้องบินเข้ามา แสดงว่าเขาก็ต้องใช้เงินเหมือนกันถูกป่ะในการซื้อ ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยยากมากเพราะฉะนั้นอาหารหลักของเขาคือปลา ปลาว าน าน ที่กับแมวน้ำที่เขาจะฆ่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ เก็บ แล้วก็เก็บเนี่ยกิน ทั้งปี ให้พ้นหน้าหนาวเลย แล้วก็จนหน้าร้อนอีกครั้งหนึ่งเขาถึงจะเอาไปล่าใหม่ แต่ว่า ใช้หด ไม่ว่าอย่างที่บอกเลยไม่ว่าเขาจะไปทำสารคดีอะไรมาโหดร้ายแค่ไหน แบบโหบุกตะลุยถามคนนู้นเรื่องความตายคนดูคลิปเขาดูก็กิน ก็สุดท้ายอันที่ยอดวิวเยอะสุด กูทำสารคดีเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของคน กูเอาตัวไปเสี่ยงไปลาบลิงลาบปลาวาน โอ้ไปให้เห็นวิถีชีวิตอยู่ร้านเดียว แต่วันนี้มากินอาหารที่เอา10 ล้าน คลิปที่ดูเยอะสุดคือสตรีทฟู้ดในอิรัก ใช่ถ่ายด้วยกล้องแบบงงๆด้วยกล้องแบบอะไรก็ไม่รู้ DSLR ก็ไม่ใช่ แต่สุดท้ายคนพี่มินว่าคนแบบดูคลิปนี้เยอะเพราะอะไรหมายถึงว่ามันดู ผู้ชายหล่อ อ่า ชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอุ้ยหนุ่มอิรักอะไรอย่างงี้ไงเขาก็มองกันอุ้ยดูข้างหลังสิคะหล่อในคอมเมนต์มีแต่ข้างหลังพี่มิ้นท์อะไม่เห็นพี่มิ้นท์เลยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อร่อยไหมอันนี้ตรง อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆกลับไปกิน ๆมัน ทุก คือ วัน อะไรอ่ะพี่ มันเหมือนต้มถั่ว อ่า ถั่วขาว อ่า ต้มถั่วขาวก็กลับไปกินทุกวัน จริงเหรอคืออร่อยขนาดนั้นเลย อ เหร ร่ อ อยมาก แล้วเดินบนถนนไม่มีผู้หญิงเลยเห็นไหม พี่มินก็เป็นดาวเลยเหรอ เป็นดาว อยากรู้ว่าตลอด 12 ปีที่ผ่านมาที่ทำเนี่ย ชอบตัวเองตอนไหนมากที่สุดใน12 จริง ปี ชอบตอนเริ่มต้นพอเริ่มต้นมันสนุกอะมันแบบมันการ
ไต่เขาลูกใหม่อ่ะ อ่า แบบโอ้มัน กำลังตื่นเต้นไฟกำลัง ที่บอก มาก ำลังมีลูกบ้าด้วยแล้วก็ อะไรใหม่ๆด้วย ใช่ ตื่น ทุกอย่าง เต้น ใหม่หมดเลยอะไรเงี้ย อืม โอ้โหมันก็เต็มที่มากชอบตัวเองตอนนั้นมากรู้สึกว่าอุ๊ยสนุกนะคะแบบ อืม สนุกนะคะ แล้วก็สกิปมาเลยชอบตัวเองตอนนี้ อ้าว สกิปมา หายไปเดือน12 ปี ใช่ ก็จะมีช่วงที่เราดังมากๆเนาะที่เหมือนงานมันเยอะแล้วก็เราก็รับหมดแล้วช่วงนั้นแมส Overload ช่วงนั้นแมสตอนนั้นเป็นช่วงพิสูจน์ตัวเองว่าเราจะทำเงินจากมันได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยลองดูแล้วก็เลยหลุดเข้าไปในนั้นประมาณหลายปีอยู่เหมือนแบบสิ่งที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกคือเราทำคลิปเพื่อให้ผู้หญิงได้กล้าเดินทางคนเดียวนู่นนี่เพื่อแบบบอกเล่าเรื่องราวดีๆมันค่อยๆหายไปจาก intention เดิม มันกลายเป็นว่าเราไปโฟกัสกับตัวคอนเทนต์มากขึ้น กับคนอยาก หรือ ดูอะไรเรา หรือทำอะไรไปเซอร์วิส ใช่ ไป เราเป็น ที่คน ชี อยาก เสิร์ฟเรานึกได้หมดเลยนะว่าคลิปไหนช่วงไหนเราพังตรงไหนบ้างอะเราจะแบบรู้ได้หมดเลยอะว่าเราแบบถ่ายคลิปเสร็จเรานั่งร้องไห้อะไรเงี้ยบางอันมันก็โอเคยังมีที่เราตบกลับมาที่เราเป็นตัวเองอะไรเงี้ยบางอันก็แบบอะไรวะเนี่ยช่วงนั้นแบบทะเลาะกับแฟนอย่างเงี้ยว่าจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนใช้ชีวิตแบบว่าผีบ้าประมาณนึงอะแบบว้า เดินทางมาเนี่ยรอบโลกเนี่ย อืม พี่คิดว่าพี่ครบยัง ไม่ครบยังไม่ครบเลย ไม่ครบหรอ ก็จะบอกอีกว่ามินไม่เคยนับเลยค่ะ นี่ แต่จะรีดอีกแล้วอะ แต่อยากให้คนนับให้หน่อยเหมือนกันว่าถ้าใครว่างนะ ฝากหน่อยเดี๋ยวนับให้พี่มิ้นหน่อยว่าขาดประเทศหรือว่ารู้ จริง ๆ ไม่รู้เลย เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นเดินทางเราก็ไม่นับอยู่แล้ว เพราะเรามองว่าเราไปตามแบบที่เราสนใจอะไรเงี้ย อ่ะ เมื่อกี้เรารู้ไปประมาณหนึ่งแล้วว่าไปไหน แต่วันนี้เราจะให้พี่มิ้นตอบคำถามเร็วๆ สั้น คือเหมือนแบบถามมาปุ๊บอันเนี้ยที่เนี้ยเป็นที่สุดปุ๊บต้องออกมาเลยอะ ๆ หนุ่มหล่อที่สุดครับ สวีเดน อุ้ยสวีเดน โอ้สวีเดน สาวสวยที่สุดครับ เอธิโอเปียน หล่อ โครงหน้าเขา ค ส มๆ วย ใช่ มาก ปะ เลยแล้วเหมือนไม่เหมือนที่ไหนบนโลกใบนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวเสิร์ชวิเร็วเกินขอโทษ ได้แล้ว ลืมปากวิวที่ดีที่สุดครับ วิวทิวทัศน์ที่ดีที่สุด ชอบสุดครับวิว เยอะมากอ่ะ แลนด์สเคปครับ แอนตาร์กติกา แปลกดี วัฒนธรรมที่แปลกที่สุดครับ เอธิโอเปีย อุ๊ยติดสองกัน ใช่ นะ ใช่ เดี๋ยวนี้สวยแต่แปลก ไม่แต่ สวยแต่แปลก เขามีเผา ชอบเลย เผาอ้วนเผาคนอ้วน อ๋อเหรอ ประกวดใครอ้วนสุดชนะมีเผาคน เฮ้ย อ้ว มัน นจะมีความสุขก็ได้นะ ไม่ ได้ ได้ เผา เพราะ body อะไรครับผมว่าเขาเชื่อว่าความ ถือว่า อ้วนเป็นความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถูกต้อง โบ เฮ้ย ราณ เมีความ โบราณ รู้ กรีกโรมันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ กินแปลกที่สุดครับ อันนี้ยากมากเลยอ่ะ กินแปลกที่สุด สมองลิงก็ได้ อ่า ฮัสซา เคนยา ใช่ เคน ใช่ ยา ใช่ สภาพอากาศที่แบบเลวร้ายสุดที่เคยเจอครับ ชูกอตกาที่รัสเซีย ที่เรา อันนั้นคือหนาวมาก แล้วลมแบบหูล ล ม บ แร เท่าไหร่ งอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่หนาวนะแต่ว่าลมมันแรงแล้ว แร ส งมาก ภาพอากาศมันยับมากอะ เออ คือแบบออกไปทำอะไรไม่ได้เล ก็ ย อยากรู้เพราะลมแรงมากๆถึงไม่หนาว ในห มา น้าก ร้อน มันก็ไม่ไหวจริงๆเนอะหมายถึงว่าเคยเจอพอลมแรงมากๆมันจะทำให้แบบทำอะไรไม่ได้เลยเนอะ แล้วมันอยู่ไงทั้งวันอยู่ไง ยม ไม่มีแรงอ่ะโยม อืม แย่สุด แผนพังที่สุดที่เคยแพลนไว้คือทริปไหนครับ ลีเบีย เกิดอะไรขึ้น ได้เที่ยวแค่ตม ฮะ แล้วเขาก็ส่งกลับ เพราะอะไรอะครับ มีวีซ่าอิสราเอลแล้วเขาไม่ให้เข้าเหมือนเราไม่รู้มาก่อน เพราะว่าเรารู้สึกว่าลิเบียไม่ได้เกี่ยวในพื้นที่นั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็อ้อนเขานิดหน่อยแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ถูกส่งกลับ ประสบการณ์เฉียดตายที่สุด เนี่ยตอนเนี้ย ตอนนี้แหละ เราเลยทริปไหนเฉียดตายที่สุดครับ วันนี้เนปาล เกิดอะไรขึ้น แผ่นดินไหวพี่ไปตอนแผ่นดินไหว 2015พอดี เฮ้ยพี่อยู่ตอนนั้นเหรอ เฮ้ยที่มันแรงมาก ใช่ ที่มันถล่มหมดเลยอะนะ ใช่ตอนนั้นกำลังเทรคไปอยู่เลย แล้วเทรคอยู่ด้วยเหรอตอนนั้น นั้นเทร อั คน นั้น อยู่ ขึ้นไหนครับ เบสแคมป์ไง A B C A B C แล้วจุดศูนย์กลางมัน EBC แต่มัน เดี๋ยว ก็ นะ สั่ ตอน EBC ที่ข้างบนตรงเบสแคมป์มัน ใช่ มันโดนหิมะถล่มนี่ ใช่พอถ้า เพราะ แผ่น ผ ดิน ม ไหว เพิ่งดู ที่มา สาร ถ ค ล่ม ดีวันนั้นคือพี่มิ้นอยู่ระหว่างทางเหรอ ใช่หมู่บ้านที่พี่อยู่ไม่เป็นไรเลย แล้วเราเลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะเราแบบมันเกิดอะไรขึ้นหรอ แล้วพอหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนแบบเดินเข้ามาแล้วก็เริ่มแบบเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนเราก็แบบเฮลิคอปเตอร์อะไรหรอแบบมันเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยเพิ่งค่อยๆรู้ข่าวทีละนิดว่ามีแผ่นดินไหวใหญ่มาก ตอนนั้นน่ะทีมแทนที่ตัดสินใจจะเดินกลับเนาะเขาตัดสินใจไปต่อ เราไม่มีทางเลือกแล้วไงเราก็ต้องอยู่กับกลุ่มเนาะเราก็ไปต่อก็ไปต่ออะไรเงี้ยแล้วหัวหน้าทีมบอกว่าถ้ากลับไปตอนเนี้ยมันก็กลับมันดูไม่ได้หรอกมันวุ่นวายเราไปเบสแคมป์เถอะเราก็ ยังไงการมาดูไม่ดีแน่ ไปเบสแคมป์เหรอวะ
แล้วเบสแคมป์เป็นยังไงก็ไม่รู้ตอนนั้นน่ะแล้วก็เลยเดินขึ้นไปตรงเบสแคมป์แล้วไปถึงก็คือแบบโหแบบข้าวของกระจายหมดเลยเนาะเดินเร็วมากมันแบบมันเร่งมากแล้วมันก็อาจจะผิดท่าอะไรเงี้ยแล้วก็ขาชาไปข้างหนึ่งเดินไม่ได้แบบเหมือนเดินไปต่อไม่ได้อะแล้วทีมพี่ก็คือทีมที่ดีมากก็หัวหน้าทีมก็บอกว่าเอางั้นเธอก็ลงไปก่อนไหมเงี้ยอีกคนนึงอยากจะปีนอีกยอดนึงแล้วก็ปีนได้อีกก่อสุดท้ายก็กลายเป็นว่าพี่ก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ลงมาแต่ไม่ถึงกาดมันดุนะถึงแค่ลุกลาก็รอดกลับมาได้ที่กาดมันดุแต่ก็มาเห็นที่กาดมันดุเนาะก็พัง แล้วพี่เดินไม่ได้ตอนนั้น กระป๊อกกระแป๊กอะก็คือเจ็บมากแต่มันก็กระป๊อกกระแป๊กคือตอนนั้นนอนไม่ได้นะเพราะนอนราบแล้วมันเจ็บอะแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็เท่าที่ได้อะก็กลับมาแล้วก็มาไทยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเมื่อกี้คือทริปที่เสี่ยงตายที่สุดต่อไปครับทริปที่ถูกที่สุดกินเยาวราช แพงที่สุดน่าจะอันตาร์กติกาแพงสุดแบบ 3-4 แสนก็แพงมากสำหรับพี่นะ3 แสนอะไรเงี้ยก็แพงอาจจะเป็นทิปปาวานด้วยก็ได้ทิปปาวานอีกอันนึงบูเวลก็แพงเป้าสีน้ำเงินเหรอครับใช่พี่เห็นบูเวลแล้วป่ะใช่แล้วไปแบบไปว่ายน้ำกับเขาเนี่ยตัวเต็มวัยเลยใหญ่มากตัวใหญ่มากแล้วเราต้อง30 เมตรได้ป่ะเราไม่รู้เลยเพราะเหมือนแบบเราเห็นเขาดำลงไปต่อหน้าแล้วพอโอ้กล้องตกเลยอะเหมือนแบบกล้องหลุดจากมือเพราะแบบว่าตกใจอะไรอย่างเงี้ยมันใหญ่มากๆเลยใหญ่มากใหญ่มากตื่นแม่เนี่ยคุยถูกคนเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วเป็นชอบธรรมชาติทั้งคู่แล้วก็จะอินมากกลับมาที่เมื่อกี้สนุกสนานเลยอยากรู้เรื่อง13 ปีที่ผ่านมาการที่เราได้เห็นคุณมิ้นท์โรมาโลนอยู่บนโลกโซเชียลเนี่ยมันเรียกว่าขึ้นสู่จุดสูงสุดเฟมัสสุดแล้วมันก็โดนกดจุดที่โดนดราม่าหนักที่สุดเรื่องอะไรอันนั้นหนักสุดน่าจะอัฟกานิสถานที่โดนหนักสุดเลยตอนนั้นเพราะแบบว่าพี่ตอนนั้นพี่ก็เป็นช่วงที่แบบเราดังอ่ะเฮลกรุ๊ปเราแบบยืดช่วงนั้นจะหน่อยเหมือนเป็นแบบคังคกขึ้นวอลช่วงนั้นความพราวในตัวแล้วเราก็เหมือนตอบโต้ไม่ค่อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยกับคนที่เขาเป็นห่วงเรามันก็เลยนำไปสู่ดราม่าซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วล่ะตอนนั้นนะเราก็มองแบบนั้นเพราะว่าเราตอบโต้แบบไหนเราก็ได้สิ่งนั้นกลับมาแหละมันก็เลยเกิดเป็นดราม่ามากมายช่วงนั้นเรารับมือกับดราม่าตอนนั้นยังไงเนาะรับไม่ได้ก็ร้องไห้อะไรของเราไปก็อะไรไปเพราะพี่เป็นคนแบบลึกเราเป็นคนเซนซิทีฟกับคำวิจารณ์อยู่แล้วป่ะหรือว่าจริงๆไม่ค่อยแคร์ช่วงนั้นพี่ว่าพี่โดนหนักเพราะว่ารู้สึกว่ามันหนักเพราะว่าอาจจะแบบเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างตึงเครียดอยู่แล้วแล้วตอนนั้นเน็ตอันน้อยนิดเราก็ยังมานั่งเปิดอ่านคอมเมนต์อีกเฮ้ยเน็ตอันน้อยนิดของเรานะเราก็ยังแบบสารแหน่ของเราอีกอยากจะอ่านคอมเมนต์มากอยากจะอ่านไม่มีสติเลยตอนนั้นไม่มีสติเลยก็เลยกลายเป็นว่ามันทุกอย่างข้างในเรามันพินาศไปหมดอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะดึงความรู้สึกอะไรกลับมาแต่อยากรู้ว่าคอมเมนต์ที่หนักที่สุดตอนนั้นเราอ่านแล้วแบบตอนที่อยู่เทียบกันตอนนั้นพี่ว่าที่น่ากลัวที่เห็นเรากลัวเลยนะเรารู้สึกว่าโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอคือเหมือนคอมเมนต์ที่แบบไปแท็กชื่อเราให้กับตาลีบันอะไรอย่างเงี้ยไปแท็กแบบแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงไทยมีเงินด้วยเป็นยูทูบเบอร์อยู่ที่นี่นะอยู่ตรงนี้ไปเอาตัวมันมาเลยไปลักพาตัวมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นที่โหดที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันอะไรกันคะเนี่ยอย่างเงี้ยหรือแบบตัดคอมันเลยอย่างเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่าเป็นคอมเมนต์ที่รุนแรงณตอนนั้นนะทำให้เราอะหลุดไปเลยหลุดมากด้วยความแบบโมโหเราก็ไปเขียนที10 โมงครึ่งแล้วก็โพสต์ออกไปแล้วก็เป็นโพสต์ที่เหมือนทำให้คนที่เขาชอบเราผิดหวังกับเรามากอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นใช่แล้วยังไงอะตอนนั้นน่ะคือเหมือนเราอะคิดว่าเราสื่อสารกับได้ถูกต้องกับคนที่เป็นคนที่ไม่ชอบเราอะไรเงี้ยที่ด่าเราแรงๆที่เรางงๆอะไรเงี้ยแต่หารู้ไหมว่าพื้นที่ที่สื่อสารเป็นพื้นที่ของเรานี่หว่าแล้วคนที่เขาตามไลค์เราเขาไม่ใช่คนกลุ่มนี้นี่หว่ามันสื่อสารไปที่อ่ะใครเป็นคนที่ช่วยเราในเวลาเราเองหรือว่าใครเป็นคนดึงสติแม่เราไหมตอนนั้นจริงๆคุยกับแม่บอกม้ามันประมาณสถานการณ์ประมาณนี้แบบเครื่องบินยังออกไม่ได้นะแต่กำลังรออยู่ว่าจะออกได้เมื่อไหร่เงี้ยแม่ก็บอกไม่เป็นไรหรอกแม่พี่โคตรชิวเนี่ยเดี๋ยวก็แกดวงดีเดี๋ยวแกก็รอดออกมาเนี่ยเห็นได้ปะเห็นนิ้วโป้งเท้าแกกับนิ้วชี้แกไหม
นิ้วชี้ก็ยาวมากแสดงว่าแกอายุยืนแล้วก็แบบ ถ้านี่เป็นบทในละครอ่ะแล้วเฟยต้องเล่นบทเนี้ยเฟยต้องพูดเนี้ยแต่คิดว่าเป็นแม่ที่ Amazing จริงๆอ่ะ กูกั้นตั้งแต่แค่เห็นนิ้วโป้งแกป่ะกูกั้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วกูรู้เลยว่ามันจะไปถึงจุดไหนอะ ก็ไม่รู้อันนั้นคือโพสิทีฟปะ โพซิทีฟ อ๋อ ถือว่าโพซิ โพซิที ที ฟ ฟ เออ แล้วเขาดึงสติเรากลับมาได้ว่าให้เรามีโพซิทีฟ เขาก็แบบชิวๆไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ออกมาแกก็รอทุกครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคแล้วก็ด้วยความที่ไม่มีเครื่องบินใช่ไหมไม่มีเครื่องบินออกมาเลยแล้วก็คุยกับไกด์ว่าอุ๊ยเอาไงดีเราจะกลับที่กรุงคาบูยังไงเพราะตอนนั้นพี่อยู่อีกเมืองนึงอยู่ดีก็ได้โทรศัพท์ออกมาบอกว่าเที่ยวบินเปิดแล้วสนามบินเปิดพรุ่งนี้บินได้เลย ดวงมาก โอ้โหเห็นไหมที่แม่บอกก็คือเรื่องจริง อายุ แล้วพอเราเที่ยวบินเปิดแล้วเราก้มลงมาอย่างนี้เลยไหมครับ เราก็เรามองแบบ ซีนนี้แหละเที่ยววินเปิด ต้องดึงด้วยดึงไม่ยอมโห แล้วก็เลยบินออกมา แล้วก็เข้ากรุงคาบูแล้วก็บินกลับ ถือว่า ใช่ รอดปลอดภัย พอเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เกิดดราม่าอย่างเงี้ยพี่มินก็เหมือนว่ามันจมอยู่ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนานขนาดไหนครับเหมือนว่าน านมาก ในแง่ที่บอกว่าเหมือนเราอึดอัดเลยอะเราไม่กล้าทำบางคอนเทนต์หรือเราทำคอนเทนต์แล้วบางอย่างเราก็กังวลไปหมดอะไรเงี้ยมันก็ยังอยู่มานานเหมือนกันนะเรื่องเนี้ยเรื่องแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าบางทีไม่อยากลงไปแตะอะไรกับสังคมไม่อยากแตะอะไรมากเพราะแบบเรายังไม่พร้อมอะที่เราจะรับดราม่าแบบนี้อีกอะไรประมาณเนี้ยก็ทำให้เราเหมือนถอยตัวเองออกมาเยอะเหมือนกันทั้งที่ปกติอะกับการทำเพจหรือกับการทำพวกเนี้ยพี่แบบโหทุ่มลงไปทั้งหมดเลยเนาะก็เลยถอยออกมาเพราะมันมาจากจุดที่แบบพอเฟมมาตอนแรกมีแต่คนรักมีแต่คนอวยชื่นชมอย่างเงี้ยแล้วพอผมเป็นอย่างเงี้ยแบบเราเจอบางคอมเมนต์เราก็แรงนะคะอย่างเงี้ยแรงนะคะ ชอบอะไรนะคะ แรงเหมือนกันนะคะ ทุกวันนี้ก็รู้แล้วว่าวันนั้นเลือกที่จะไม่ตอบโต้ก็คงเป็นเรื่องที่ดีกว่าใช่ถูกต้องนิ่งไว้ดีกว่าจริงพี่ว่านิ่งนั่นแหละเก็บแรงไว้เพื่อรักษาตัวเองดีกว่าใช่ดีกว่ามาครับเมื่อกี้เรื่องเรียกอะไรอ่ะการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตบลาทีนี้เรามาเข้าเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยบางๆมันก็บอกว่าพี่มิ้นเนี่ยสมัยเรียนเนี่ยนะอยู่อักษรจุฬาเนี่ยเขาคือคุณหนูตัวร้ายอ่ะนิยามคำว่าฤทธิ์เดชเยอะคือยังไงพี่มิ้นเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นมันขนาดไหนเชียวพ่อพูดเนี่ยแกมันลูกบังเกิดเกล้ากับแม่ยอดกตัญญูเห็นไหมเนี่ยมันก็แม่พูดพ่อพูดตลอดว่าเราจะแบบเราเอาแต่ใจมากเอาแต่ใจมากแล้วก็เวียงตลอดนี่คือหมายถึงว่าตั้งแต่เด็กเลยครับไม่ใช่ตั้งแต่เด็กมาเลยเขาบอกว่าเวียงแบบย่าต้องได้ยินกรีดร้องออกจากห้องใช่คุณยายก็จะได้ยินเรากรีดตลอดแบบห้องติดกันทุบพื้นทุบพื้นแล้วก็ปาของเล่นปาลงจากระเบียงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งทะเลาะกับแฟนมั่งอะไรมั่งก็คือปาแบบโอ้ยแบบว่าโอ้โหแสบเหมือนคนบ้าคนนึงไม่ใช่จริงๆก็เป็นในเรื่องของคนแบบเป็นคนใจร้อนตั้งแต่เด็กถูกไหมครับใจร้อนแบบใช่เป็นคนเดือดเป็นคนเดือดดูไม่ออกแหละแต่อันนี้ดูไม่ออกถ้าสมมติตั้งแต่เจอคุยอย่างเงี้ยจะเหมือนทิ้งแบบนี่ฝั่งพาร์ทนี้ไปแล้วประมาณนึงถูกไหมเหมือนหายไปอย่างมากแสดงว่าตอนเด็กก็เอาเรื่องตั้งแต่เด็กเลยถือว่าเป็นแนวลูกคุณหนูไหมลูกคุณหนูที่แบบเหมือนแบบอยากได้แล้วได้ง่ายก็เลยเอาใจใจเลยป่ะหรือไม่อาจจะไม่คุณหนูแต่ว่าแบบเอาใจตัวเองมากกว่าแบบร้อนไม่ได้อันนี้ไม่ได้เดินไม่ได้ไม่ชอบเดินแบบคาแรคเตอร์แบบสมัยก่อนอยู่คณะอักษรน่ะถ้าจะนั่งข้ามไปอีกฝั่งก็คือแบบแถวบัญชีอะไรเงี้ยต้องเรียกแท็กซี่เพราะว่าไม่เดินเดี๋ยวนะอักษรไปบัญชีเดินตัดมานิดเดียวเอง ผ่านวิทวะแล้วก็มาเท่านั้นนะฮะไปใช่ไอโรมนาทียังไม่ถึงเลยเดินไอโรมแค่ต่างประเทศค่ะในไทยในไทยไอไม่โรมเลยไอไม่โรมสมัยก่อนไอไม่โรมไอใส่เสลี่ยงเท่านั้นแล้วตอนนั้นที่พีก็คือเตรียมไปอเมริกาไปเรียนซัมเมอร์ที่อเมริกาเสร็จปุ๊บอันนี้ไม่ได้ภูมิใจนะคะที่เราไม่ได้ภูมิใจไม่ดีมันไม่ดีจริงๆไม่ใช่ทำอย่างนี้มันเหมือนคนบ้าตอนนั้นจะไปอเมริกาแล้วก็แบบรู้สึกมีเวลาว่างอาทิตย์นึงแบบมาไปเกาหลีกันแบบอยากไปอ่ะแม่ก็บอกไปก็ไปเกาหลีกับแม่แล้วพอกลับมาถึงที่สนามบินทำพาสปอร์ตหายแบบผ่านเข้าเมืองแล้วทำพาสปอร์ตหายพาสปอร์ตที่มีวีซ่าอเมริกาอยู่ข้างในที่กำลังจะต้องบินอีก5 วันอย่างเงี้ย
แล้วเป็นวีซ่านักเรียนอะแล้ววีซ่าอเมริกามัน ไม่ได้หาง่ายอะ ขนาดนั้นมันจะต้องแบบไปแจ้งความเสร็จปุ๊บเราต้องไปแจ้งสถานทูตว่าพาสปอร์ตหายนู่นนี่ดังนั้นก็พูดกับแม่เลยว่าแบบทำไมมันยุ่งมากทั้งที่เราเป็นคนสร้างเรื่องเลยนะ เราก็ไปพูดกับแม่ว่า ถ้ามินไม่ได้ไปอเมริกามาต้องซื้อรถให้มิน ฮะเดี๋ยวนะตะกะคืออะไร เรื่องราวก็คือมิ้นท์เนี่ย ทำพาสปอร์ตหาย เสร็จปุ๊บจะไม่ได้ไปอเม กู ริ จะ กา ไปอเมริกา แต่ถ้ามิ้นท์ไม่ได้ไปอเมริกา แม่ ต้อง ซื้ ซื้ อ อ ร ร ถ ถ ให้ ให้มิ้นท์จบซีนที่แม่ต้องทำยังไงอย่างนี้เหรอ แม่ก็งงแม่เหมือนแบบ งง เหมือนเจอหมัดฮุกอ่ะแม่ก็คงคิด แข่ง แต่ กับ ว่า พี่คือทำไม่ดี พี่โองงแล้วก็แม่บอกเลี้ยงมายังไงวะเขาคงกำลังแบบอึ้งอยู่อึ้งกับตัวเองอ่ะแต่ว่าโชคดีที่ว่าพาสปอร์ตออก อ๋อ ก็ โช เลย คดี เราก็เลยไม่ได้รถ ไม่ได้โชคดีของพี่นะโชคดีของ เขา แม่ ถึงแม่ แต่สมัยเรียนที่ย้อนกลับไปแสบๆคุณหนูอะ ใจเงี้ยจะฮอต เขาบอกเขาฮอตอันดับต้นๆของอักษร ไม่ถ้ามีความแสบมันจะมีความดึงดูดบางอย่างให้มีความฮอต เป็นพิมพ์นิยมจุฬาจุฬา ใช่เป็นหน้าพิมพ์นิยม พิมพ์นิยมอักษร ม คนที่มาจีบเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่ขาดสายเลยอะไม่เคยได้ พูด โอ้โห ซัดเนี่ย หัวกระไดไม่แห้ง ทุกวันก็คนจีบเยอะเหมือนกั โสดนานสุด โอ้โหไม่แทบไม่โสด 5 วัน เลยแบบไม่โสด แทบไม่โสดเลย แทบไม่เลย แก๊ปโสดไม่มีเลย ไม่มีแก๊ปโสดเหมือนแก๊ปเยียเลย แก๊ปโสดไม่เคยถึงเยียร์อะ อ่ะเขาบอกสายตาเขาไม่ดีเพื่อนต้องคอยดูรถไฟให้จริงป่ะ ตอนนั้นก็คือคุยไปเรื่อยๆแบบคุยไปอะไรเงี้ย10ไม่ถึง ห้า จะวน คน ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อ่า คุย เท่าจำนวนประเทศที่เคยไปไหมครับเราที่เราไม่รู้มันเยอะ ร มาก ถไฟของพี่นี่ยาวเท่าเทรนไซบีเรียน ไม่ก็เหมือนกันก็คุยไปเรื่อยๆไงมันก็คุยไปแล้วเพื่อนก็จะคอยมองให้ว่ามึง มาแล้ว คนนี้ มึง มึงเด็กมึงอ่ะ ขวามือ 9 นาฬิกามา3 นาฬิกามาละ อะไรอย่างเงี้ย อยากรู้มากเลย อืม คำถามเนี่ย อืม ช่วงแรกที่ มิน เอ โล อก อารม เอ ณ์ อ ผู้ชายในวงการบันเทิงมี เออ เข้ามาบ้างไหม มีนิดหน่อย มี มีบ้าง มี แต่ ช่วง ว่าก็ แรกช่วงแรกที่ดังๆ ก็มีบ้างอะไรเงี้ย บอกได้ไหมบอกได้ไหม ไม่ได้ กูเหมือนมดดำ เราต้องไปกระซิบบอกเลยว่า เหมือนจริง สเปคจริง เออ ๆ ของคุณมิ้นท์โรมาโลนเนี่ยสเปคของคุณคือ ไม่มีสเปคเลยถ้ายืนเรียงกันคือจะแบบ อองละ ไม่มีช่องที่แน่ชัด ไม่มีชองเลย ไม่มีช่อง ไม่มี ไม่มีช่องที่แน่ชัด ไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาอา ชน ชี ชา พ ติเชื้อชาติ อะไรคือจุดที่ทำให้เราตัดสินใจว่าคนนี้คือใช่ไม่ใช่หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ น่าจะเป็นความน่าค้นหาในตอนนั้น เหมือนเรารู้สึกอยากเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเขาไม่ทำบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสนใจอ่ะเราอยากทำความรู้จักกับเขา เห็นปะ อะไรอย่างเงี้ย energy มากก ความนักผจญภัยจริงแม้กระทั่งเรื่องความรักกัน อืม ก็ยังมีความแบบเหมือนไปเที่ยวประเทศนี้ฉันอยากไปประเทศนี้ตอนนี้ อยากไปลองก็อยากเรียนรู้เรื่องเหล่านั้นอะไรเงี้ย อะไรที่ไม่ได้สำหรับผู้ชายคนหนึ่ง อันนี้ไม่ได้แล้ว เจ้าชู้อันนี้ไม่ได้ อันนี้คือแบบ เจ้าชู้ไม่ได้เลย เจ้าชู้ตัดทิ้ง อืม แบบตัดเร็วเลยอ่ะ ที่ล่าสุดเลยที่มี อืม ปกติเราเป็นคนปิดนะกับความสัมพันธ์ทำไมคนนี้ถึงล่าสุดที่ถึงเปิดออกมา มีความสัมพันธ์จนถึงกระทั่งจดทะเบียนสมรส ใช่เพราะตอนนั้นเรามองว่าน่าใช่แล้ว เพราะว่าไลฟ์สไตล์เหมือนกันมากเขาแบบผจญภัยเหมือนกันนู่นนี่แล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เลยนะอะไรแล้วโอ้ยมันก็ดู perfect โอเค นะคุย แล้ว กัน ก็ รู้เรื่อง ใช่อยากรู้สึกว่าอยากมีครอบครัวด้วยกันเลยก็เลยค่อยๆงั้นก็ลองดูแบบ แต่งงาน อะไรใหม่ๆ ลองดู ก็แล้วสุดท้ายมันก็ ไม่เวิร์ก ไม่เวิร์กเราก็เลยต้องเนี่ยแล้วพอเปิดก็ต้องมานั่งประกาศบอกสาธารณชนว่าเลิกอีก ตอนนี้ก็เลยว่าไม่เปิดแหละ ไม่เปิดแหละ จริง เปิดเมื่อไหร่ต้องบอกด้วยเมื่อปิด ก็บอกแล้วก็ต้องบอกตอนปิดอีก แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าทำไม บอกได้ไหม เดี๋ยวนะ พี่มดดำอยากรู้ละ นักข่าวมาเดินท่านหนึ่ง พี่มดตนอยากรู้ละ ไวไม่ได้ไม่เป็นไร เข้ากันไม่ได้ โอเค เราพยายามดีที่สุดแล้วแต่ว่ามันเข้ากันไม่ได้ แล้วเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะ เปิดแล้วแบบเหมือนแบบคนรู้เยอะอะไรขนาดนั้นแล้วแบบพอจบวันนี้มันแบบทิ้งรอยอะไรไว้เยอะไหมครับหมายถึงว่า อันนี้อยากรู้ ถึงตอนนี้ยังมีคนคอมเมนต์อยู่เลยว่าแฟนฝรั่งอยู่ไหน ในคอมเมนต์ ถึงเรียกว่าอกหัก พังไหม พังก่อนเลิก พังก่อน ใช่ไหมมันเหมือนมันทะเลาะกันเยอะอะไรเงี้ยพังเหมือนมันไม่เข้ากันเยอะอะมันท็อกซิกมาก่อน
แล้วพอเลิกคือจบเลยเหมือนกันเลิกก็จัด รับหมามาเลี้ยง จนตอนนี้มีใหม่หรือยังครับ รีสตาร์ทอีกทีได้ไหม ไวมากไวมีคำแนะนำอะไรให้ฟรีไหม ไม่ต่างจากตอนมหาลัย ไม่ต้องให้คนหรอกตอนแรกมึงมูฟออนเร็วจังวะ ไม่แต่พอเพื่อนสนิทกันมากๆก็จะเหมือนแบบจริงแต่เขาก็มาเองจริงแกก็ไม่ได้ไปหาเขานี่หว่า คือเพื่อนจะมองว่าเฮ้ยเธอแกไม่ได้ไปขอพระแม่รัศมีนะแกเป็นพระแม่รัศมีเอง แกเองหรือเปล่า แกเองใช่ไหม มาขอฉันใครสนใจมาขอฉัน เพราะฉะนั้นเท มา ค ไหว้ นิคนะ ฉัน คะจะขอใครขอมินค่ะ ไม่พี่จับหัวสักทีหนึ่งเลย เนี่ย ไปมานี่ค่ะเขีย แต่ว่าสถานะหัวใจตอนนี้ก็คือมีคนคุยใหม่ ใช่แล้วมีแล้ว เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาอยู่ในตัวแบบกลับมาสู่ตัวเองเลยใช่ไหมคนนี้เป็น ใช่ มีผลใช่ไหมครับ คือเหมือนตอนนั้นที่เลิกกับคนก่อนอันนี้มาเราก็บอกกับตัวเองไว้เลยว่าคนต่อไปไม่ว่าเราจะเจอคนไหนนะ เราขอให้เราได้เดินทางภายในด้วยกัน แล้วคนนี้ก็เข้ามา คนนี้มาเข้ามา ใช่แล้วก็กลายเป็นว่าเราเห็นเหมือนเขาเป็นตัวอย่างเลยอะแบบในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นอิทธิพลที่ดีมากในชีวิตของเราณตอนนี้เลยที่ทำให้เราเข้ามาเดินทางโลกภายใน ได้เข้ามาเหมือน ศึกษาตัวเอง ใช่แล้วก็ได้เจอชีวิตจริงๆพี่ว่าที่สำคัญของพี่นะคือ ความเครียดอะไรพวกเนี้ยไอ้เรื่องคิดเยอะที่ความคิดเข้ามาในสมองตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันเงียบไปหมดเลยแล้วก็มองว่านี่แหละคือโอ้โหเราจำได้เลยตอนที่เราได้สัมผัสประสบการณ์เนี้ยหลังจากฝึกมาสักพักหนึ่งเราเดินเข้าไปถามเขาเลยว่าอ๋อนี่เหรอคือสิ่งที่เธอรู้สึกมาตลอดเขาก็บอกว่าแล้วเราบอกซึ่ง ดีจังอะแบบ clarify ก่อน สิ่งที่พี่มิ้นกำลังพูดถึงเนี่ยคือสิ่งที่คนคุยคนนี้แหละเป็นคนนำเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรนะครับสิ่งที่พี่มิ้นไปฝึก พี่อะไปฝึกกับสัตว์กูรูสัตว์กูรู สัตว์กูรูนี่คือเป็นชื่อคนหรือชื่อศาสตร์นะครับ เป็นชื่อของครูคนหนึ่ ชื่อของครู ชื่อสัตว์กูรูเนาะเหมือนได้เข้าไปฝึกคลาสแรกกับเขาเป็นชื่อ inner engineering คือการ engineer ชีวิตข้างในของเรา แค่ชื่อก็ดูแบบ เราก็จะเริ่มได้เข้าใจอะไรบางอย่าง เหมือนมีกริมส์ของชีวิตเรา มันคือการจัดการข้างในของตัวเองทั้งหมดเลย แล้วพอหลังจากที่พี่ออกมาจากทุกอย่างมันเข้าล็อกหมดเลยเหมือนที่เราฝึกมาเราก็เลยค่อยๆเริ่มเห็นแล้วก็แบบว่าแบบหลังจากนี้เรามีเครื่องมือละในการที่เราจะได้ใช้ชีวิตนี้อย่างดี เหมือนเครื่องมืออยู่ในมือเราละแล้วมันจะไม่มีทางหายไปไหน ซึ่งตอนนี้คือคนที่พาเข้ามาสู่สิ่งนี้ก็คือคน เป็นคน ปัจจุบัน ใช่ ซึ่งถือว่าตอนนี้ไปได้สวย โอเคมาก เยี่ คื ย อ ม เป็น มาก ครั้งแรกที่เราไม่มีสงครามกันเลยอะ มันคงเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเข้าอกเข้าใจและสวยงามประมาณแบบ เขาอกเข้าใจและสวยงามเราอะอยู่ในช่วงที่เรากำลังแบบ กำลังจะ เราพยายามปรับตลอดเนี่ย อืม มันไม่ใช่ว่าพอเราฝึกมาแล้วมันจะ 100% เนาะมันก็ยังต้องแบบฝึกต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แสดงให้เราเห็นว่าอ๋อจริง ๆ ความรักคือการแบบเสียสละตัวตนจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ว่าโอ้โหมันเจ๋งมากเลยอยากรู้สั้นๆสุดท้ายหลังจากที่การเดินทางมาทั้งหมดสิ่งที่พี่พยายามจะบอกคนดูทุกคนของไอโรมาโลว่า การออกไปเดินทางคนเดียวมันทำได้ตอบให้หน่อยว่าผู้หญิงเดินทางคนเดียวมันปลอดภัยจริง ๆ แค่ไหน นี่ก็ยังอยู่นะก็ไม่รู้ต้องรออะไรก็ไปได้เลย ก็แค่นั่งคิดแค่ว่าสภาพอากาศเป็นยังไงที่นี่ควรไปไหนบ้างที่ไหนปลอดภัยไม่ปลอดภัย แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเราก็ค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆประเทศแรกก็ไม่ควรจะไปแบบบูกินาฟาโซอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบไปถึงก็ไปแอฟริกาเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะ เขาอยากไปสเปนแค่นั้นแหละ ก็ไปได้เลยเนี่ยเราชอบไหมเหมาะกับเราไหมเราอ่านรีวิวเยอะขนาดไหนพี่ว่ามันอยู่หมดแล้วเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันเยอะมาก จริงๆเราก็รู้ได้หมดเลยว่าเรางบเท่านี้เราไปที่ไหนได้บ้างเราทำอะไรได้บ้างอะไรไม่ควรทำมันเยอะมากจริงๆทำข้อมูลเยอะก็ได้เปรียบแต่อย่าให้ข้อมูลมาทำให้เราไม่กล้าไปเท่านั้นเอง ข้าวเน็ตอยากรู้จะเห็นพี่มิ้นเดินทางอีกไหมครับนี่เขาคอมเมนต์มา เขาคอมเมนต์ใครคอมเมนต์ พี่มิ้นจะเดินทางอีกไหมคะหลังจากนี้ เดินไม่หยุดเลยตอนเนี้ย น่า เดินทางไม่พักเลยเดี๋ยวนี้จะไปอาณาจักรที่ถูกปิดตายนี่ก็น่าไป ยังไม่บอก ยังไม่บอกเนี่ยพลังของการจั่วหัว ตาโตตอนแรกเลยอะไรที่ถูกปิดตาใช่ไหม เป็นราช กดเข้าไปดูได้1 วิวแล้วนะเนี่ย คลิกเบส ซึ่งนี่ก็คือโปรเจกต์ต่อไปของพี่มิ้น มีอันนี้ที่ยังเดินทางอยู่แล้วก็จริงๆโปรเจกต์ที่ทำอยู่ตอนนี้ที่อยากทำมากก็คือชื่อว่า The Greatest Find
ก็เป็นการแสวงหาของดีทั่วโลกแบบของที่มันดีทั่วโลกอะไรเงี้ย เฮ้ย ของดี แค่ขึ้นก็เท่ ของดีทั่วโลก แเนี่ย ของดีทั่วโลกนี่คือของดี ได้ ใน ทุกอย่างทั้งแบบผลิตภัณฑ์อาหารอะไรเงี้ยเหมือนอย่างพี่อ่ะพี่ก็ชอบใช้ของดีๆเนาะแต่ว่าของดีหมายถึงต้องดีกับคนในพื้นที่ด้วยนะนึกภาพออกไหมอย่างเช่นแบบผ้าแคชเมียร์รู้ไหมว่ามาจากที่ไหน ที่ของดีๆ ที่ใช้ในแบบยี่ห้อดังๆ แบบชาแนลหรือนี่ ที่ไหนครับผมพี่ มองโกเลีย อ๋อมองโกเลีย ที่มองโกเลีย แล้วตอนนี้ก็จะมีหลายๆแบรนด์ที่ลงไปทำงานกับคนท้องถิ่นเพื่อจำกัดจำนวนแพะ ให้มันยังดีกับสภาพแวดล้อม ในขณะที่ขนแพะก็มีคุณภาพ น่าสนใจมาก The Greatest Spy เดี๋ยวผมรอติดตามเลยนี่ ก็จะมีของกินอะไรอย่างงี้ด้วยที่แบบ ก็ยังไม่หลุดเนาะ ที่สุดอะไรเงี้ย เพราะว่าคนชอบเรากิน ไม่เราชอบด้วยเราอยาก เรา หาข ช อง อบ ดี ด้วย เข้าร้าน 10 ล้านย่านบรรทัดทองภาคต่อของเยาวราช อ่ะวันนี้ยาวนานสนุกมาก ได้คุยกับพี่มินตั้งแต่แบบเดินทางรอบโลกแบบครบสุดๆจริงอะเนอะ นะนี่คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเทปที่คุยแล้วอยากคุยต่ออ ม มากเทปหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ให้ความรู้อะไรเยอะมากพอสมควร รู้เยอะผ่านอะไรมาเยอะ นี่ผ่านอะไรมาเยอะ เจอโลกกว้าง อย่างที่บอกว่าเดินทางมาเยอะ จน ทั้ง กลับ อ มา ย่างนี้จน สุด อย่า ท้าง ยแล้ นี้ วการเดินทางที่สำคัญที่สุดคือเดินทางกับตัว ในจิตใจ เราเอง ตัวเอง อ่ะพี่มิ้นครับ ง่ายๆ สุดท้ายอยากฝากผลงานอะไร อยากฝากอะไรอีกไหม ฝากไอโรบโลนด้วยค่ะ ครับ ครับผมพี่มิ้นวันนี้ขอบคุณ ขอบ มาก คุณมากๆครับพี่มินสนุกมากครับ มิ้นในโรบาโลนครับผม วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เรียกว่าคุยกันยาวนานมาก ฝากล้นฟีดด้วยครับ ทางช่องวัน 31 วันอาทิตย์ 11 โมง 45 ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุมอีเวนทน นี่เขาก็เชื่อเรื่องลี้ลับ ที่อิงป่วยอ่ะเป็นเพราะมีคนตาม เขาว่าทำให้เรารู้ว่าเขามีตัวตน คนในวงการแบบอยากจีบอิงเยอะมาก ดาราไม่เยอะ แต่ไฮโซไม่ ไม่น้อย แปลว่าก็เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ เคยเห็นไหมอ่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมถามเขาเลยดีกว่า